ใครมีปัญหาสวัสดีครับใครมีปัญหาโดยเฉพาะผู้ชายวัยผมนะครับต่อมลูกหมากอันนี้เราเรียกมะเขือราชินีนะครับซื้อที่แมคโครถุงหนึ่งอันนี้มาล้างผึ่งแห้งหลังจากนั้นเราก็จะเอาน้ำตาลกับเกลือนิดๆมาจิ้มกินนะครับช่วยเรื่องต่อมลูกหมากนะครับถุงนี้ซื้อมาประมาณ26 บาทครับก็ไม่แพงนะครับเอาไว้ตู้เย็นแล้วก็กินได้ประมาณ 2-3 วันนะครับมื้อหนึ่งก็ประมาณสัก4-5 เม็ดก็เฉลี่ยแล้วก็20 กว่าบาทวันหนึ่งก็10 กว่าบาทมื้อหนึ่งก็ตกประมาณสัก5 บาทเองก็ไม่แพงนะครับนะผู้ที่เป็นอายุมากนะครับที่จะมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากก็เห็นนักวิชาการเขาบอกว่ามะเขือนี่ช่วยเรื่องต่อมลูกหมากดีมากนะครับครับฝากไว้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับจิ้มน้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือนิดๆอร่อยดีครับโชคดีครับ